รู้สึกตื่นเต้นต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากเข้าวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็องค์กรการแพทย์ทุกท่านขอบคุณมากครับวันนี้ไม่เจ็บไหนครับองค์กรการแพทย์นะจบมาจบมาได้จบมาตอนที่เตรียมกันไว้คือหมอต้องจะถามผมแล้วก็ต้องมีการพิจารณาวันนี้ครับครับพี่บอกเล่าก่อน แล้ว ถามต่อเป็นขั้นตอน เป็นเวลาที่จริงแล้วเป็นนักวิ่งธรรมดาคนหนึ่งผมวิ่งสวนจิตผมเริ่มต้นชีวิตนักวิ่งผมเริ่มที่สวนจิตครับปี2522มาเรียนอาเป็นนายกสมาคมชาวสุรินทร์ก็ภาคเหนือสุโขทัยก็มาวิ่งสวนจิตนะครับแล้วก็ปี2527สุรินทร์ก็จะมีวิ่งชื่อว่าแพน 10K ผมก็ไปวิ่งแพน 10K นั่นคือ10กิโลครั้งแรกถัดมาก็2530เนี่ยเป็นงานวิ่งเขาเรียกวิ่งลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติหรือ Royal Marathon อันนั้นก็คนที่เนี่ยก็มีฟิลิปปินส์มาเรียนที่ตรงเนี้ยเวชศาสตร์เขตร้อนเป็นฟิลิปปินส์ก็เทรนเราสอนเราสุดท้ายแล้วก็ไปวิ่งกรุงเทพมาขอโทษ Royal Marathon ครั้งที่1ก็คือเปิดสะพานถึงพระราม9ครับตัวเปิดสะพานถึงนั่นคือวิ่ง4 ชั่วโมง 3 นาทีตอนปี 2530นานเลยนะแล้วสมัยก่อนก็ไม่มี Facebook ไม่มีนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่วิ่งแล้วก็ไม่ชอบคุยกับคนก็ถือว่าเวลาวิ่งถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่ชอบคุยกับคนตัดผมเนี่ยก็จะไม่คุยกับช่างตัดผมมีอยู่2 เรื่องประหลาดมากเลยคุยไปหรอไม่คุยเรื่องวิ่งเนี่ยไปเจอที่สิงคโปร์ไปวิ่งด้วยกันปรากฏว่ากลับมาเมืองไทยเจอเนี่ยเขาผมก็ไม่คุยด้วยนะไม่รู้เป็นอะไรไปวิ่งสวนลุมก็เฉยๆเป็นคนขอโทษนะเป็นคนเหมือนมีโลกส่วนตัวในการวิ่งมากเลยแต่ปัจจุบันมาเป็นแบบนี้ได้ไงก็ไม่รู้ครับผมชอบ Facebook อย่างหนึ่งก็คือ Facebook เนี่ยไม่ได้ใช้ด้วยตัวเองมีลูกค้าบอกว่าพี่ป้อมควรจะสร้าง Facebook นะเพื่อที่จะติดต่อผมเฟซบุ๊กติดต่อไหมก็เนี่ยเขาคุยกันโอเคงั้นสร้างให้หน่อยก็พนักงานกรมพัฒนาที่ดินนึงก็สร้างให้ก็จบแล้วนะเฟซบุ๊กสรุปแล้วมาวิ่งก็คือด้วยความบังเอิญอยู่แถวสวนจิตแล้วก็ไม่มีอะไรทำมาเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีก็สอบสวนกุหลาบไม่ติดก็เลยไปสวนกุหลาบนอกสวนกุหลาบได้ที่หัวหน้าข้าของสวนกุหลาบเมื่อวานพี่สวนกุหลาบแซวอยู่บอกเฮ้ยเหมือนกันโอ้ไม่เหมือนที่สวนกุหลาบนนทบุรีสอบทุกทีครับสอบไม่ติดปั๊บก็ถามสวนกุหลาบ2เปิดแล้วนะ100 คนแรกของสอบไม่ติดเนี่ยให้ไปวิ่งให้ไปสวนกุหลาบ2ไปไหมโอ้เราต้องไปแล้วบ้านอยู่ถนนสุโขทัยไปสวนกุหลาบ2ปาก2เลยนั่งใส่เด็กอะไรนะท่าพระเด็กบางพักเด็กพวกนี้เด็กในเมืองแห่ไปรุ่นหมดเลยแล้วก็ไปอยู่รุ่นเดียวแล้วแบบที่เป็นรุ่นนั้นสวนกุหลาบอย่างเงี้ยก็พูดง่ายก็เป็นเด็กมาเรียนแถวนี้คุณอาอยู่ที่นี่แล้วก็กลายเป็นว่าได้มาสอบมาอยู่แถวเนี้ยนั่นคือเริ่มต้นเรื่องวิ่งเกี่ยวข้องอะไรกับ Facebook เป็นคนอย่างที่เลยทราบคือเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงไม่ได้ยุ่งกับอะไรเงี้ยสมัยก่อนกรุงเทพมาปีนึงมีวิ่ง2 ครั้งกรุงเทพมาราธอนกับพัทยามาราธอนแล้วกว่าจะซ้อมกว่าจะอยู่วิโพมากาญจนบุรีมาราธอนครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนานมากเลยที่มีกาญจนบุรีมาราธอนก็เพื่อนานๆทีถึงมีมาราธอนครั้งหนึ่งนานๆที10 โลเนี่ยวิ่ง UN ผมจำได้เลยมีเหรียญเต็มไปหมดเลยครับก่อนจะวิ่งกรุงเทพมาราธอนจะต้องมีซ้อมใหญ่ก็คือไปที่อะไรนะจปรเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาล์ฟ32 โลนั่นคือการซ้อมใหญ่แต่เดี๋ยวนี้นั่นคือแต่ละครั้งที่จะเตรียมตัววิ่งนะเป็นแบบนี้แต่ปัจจุบันผมเขาวิ่งมาราธอนในทุกอาทิตย์ไม่ต้องมีเตรียมตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจารย์รวมศิลป์ศรีแสงนามเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้พบตัวท่านจริงๆเมื่อไม่นานมาเนี่ยนั่นคือแรงบันดาลใจเพราะเขียนหนังสือชื่อว่าวิ่งสู่วิถีชีวิตใหม่เป็นเล่มกระดาษ A3 จำได้เลยว่าซื้อมาครับก็พออ่านจบก็เลยให้เพื่อนนิสัยนี้น่าจะนานแล้วนะอ่านจบดีมากเลยให้เพื่อนสวนกุหลาบคนเพื่อนสนิทปัจจุบันไอ้คนที่ให้ไปเนี่ยยังไม่วิ่งเลยเสียดายมากเลยอยากได้คืนเล่าเรื่องนี้อาจารย์รมศิลป์ฟังด้วยอาจารย์รมศิลป์ก็ได้เจอแป๊บนึงก็ทักทายกันก่อนจะเริ่มโครงการ9เนี่ยแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นไปบนเวทีด้วยอาจารย์รมศิลป์พูดคำหนึ่งฝากไว้อาจารย์ฝากเรื่องงานมากเลยแต่ว่าอาจารย์เรียกป๊อปดีใจว่าอาจารย์เรียกชื่อถูกป๊อปอาจารย์ฝากเรื่องหนึ่งนะอยากจะทำอย่างหนึ่งในชีวิตแต่คิดว่าผมไม่ได้ทำแล้วคือการวิ่งรอบประเทศไทยเพื่อที่จะรับบริจาคเพื่อที่จะเพราะอาจารย์รวมศิลป์เนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบก็คือ1,509,000เนี่ยอาจารย์รวมศิลป์เป็นคนที่เริ่มต้นเมื่อสมัย30 ปีที่แล้วเนี่ย
ตอนนั้นเป็นปี2530ไม่ใช่กรุงเทพมา100 มาราธอนใช่ไหมครับอาจารย์บุญสินพูดคำนี้กับผมเมื่อสัก2 เดือนเนี่ยฝากด้วยนะอาจารย์นี่ฝากของใหญ่เป็นคนรับปากคนง่ายจังวันหนึ่งผมจะทำครับอาจจะมีก็ได้ใกล้ๆครับมาต้องถามมันดิผมพูดไปเรื่อยเลยครับแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวผมย้อนมาเรื่องทำไมถึงมาทำเรื่อง Facebook ใช่ไหมครับพอวิ่งมาเรื่อยๆวิ่งจนกระทั่งมาราธอนเฉยๆแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามาราธอนยากอะไรเงี้ยอันนี้พูดไม่ได้ปวดตัวว่าเก่งนะครับเพราะว่าตามที่หมอสุคิดยังไงก็ไม่ทันนะครับมาราธอนเนี่ยเขารู้สึกว่าวิ่งได้แล้วก็เลยมาทำคู่ Facebook ที่ชื่อว่า 42.195K ขับเป็นไปมาราธอนด้วยกันทำเพื่ออะไรเขียนชัดเจนตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้เขียนไว้ว่าเพื่อส่งต่อยืนกลางแล้วก็จับแล้วเพื่อส่งต่อแรงบันดาลไม่เป็นไรครับอันนี้ไม่ได้เลยเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนออกมาวิ่งมีประเด็นแค่นั้นเองปัจจุบันยังคงทำแบบนั้นอยู่เสมอก็คือรุ่นพี่รู้วิธีการอย่างไรก็มาส่งต่อรุ่นน้องก็เชื่อว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องดีครับก็เลยกลายเป็นว่าแล้วเราก็วิธีกินอีกอย่างหนึ่งก็คือบับอาจารย์ทิมนั่งใกล้ที่สุดตรงนั้นระวังเหม็นบับผมอยู่ตรงนั้นนะตายถ้าอาจารย์ทิมได้กลิ่นเหม็นๆเนี่ยบับผมเองโอ้ไม่เป็นไรหน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับแต่อันนี้เป็นผ้าทรงกระบอกเป็นผ้าทรงกระบอกแล้วรถแถมเป็นบัฟรายการนี้ด้วยครับถ้าเห็นข้างล่างจะเขียนว่า HK100 อันเนี้ยนี่คือบัฟแต่ก่อนเนี่ยก็ไม่รู้จักบัฟว่ามันคืออะไรบัฟก็คือพันมืออันนี้เมื่อเช้าใช้พันเลยจะถึงเงินไหมครับใกล้อันนี้พันมือสาวๆพันผมใช่ไหมครับแล้วก็พันศีรษะอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่คอได้สารพัดเลยนี่คือผ้าทรงกระบอกธรรมดาซึ่งผมไปเห็นแล้วประทับใจจากเพื่อนมาเลเซียคนหนึ่งเพื่อนมาเลเซียคนนี้ใส่ในงานที่ชื่อว่า HK100 เนี่ยครับวีบาร์ HK100 มันเป็นผ้าปั๊บสีเหลืองตอนนั้นนะครับมันเป็นผ้าปั๊บสีเหลืองผมก็เลยถามเขาบอกเฮ้ยอยู่ได้อย่างนี้ไงอ๋อมันเป็นของ HK100 ผมก็เลยไม่ยากเลยผมอยากได้มากผมก็เลยแมสเซจไปหาเรสเตเตอร์ของ HK100 บอกอุ้ยฉันอยากได้ปั๊บแบบนี้จังเลยเขาบอกว่าผมขอซื้อเขาบอกว่าไม่ต้องซื้อเพราะว่าอันนี้ได้ฟรีถ้าอยู่อยากได้อยู่ต้องวิ่งเอาเหรองั้นผมก็ไปวิ่งออกไปที่ฮ่องกง100 โลแต่ประเด็นคือปีนั้นเป็นปีที่เขาปิดแล้วเขาปิดการรับสมัครนึกออกไหมฮ่องกง100เดี๋ยวนะห้องนี้ใครเป็นอะไรบ้างอย่างกันเนี่ยบางห้องก็จะมีฮ่องกงสุดท้ายผมก็เลยอีเมลไปหาเขาบอกว่าผมขอสมัครได้ไหมเขาบอกเต็มแล้วไม่ให้ผมก็ยกแม่น้ำทั้ง8 สายบอกว่า1ผมเป็นคนไทย2คนไทยที่เคยมีใครมา2ผมเป็นแอดมินกลุ่มที่ชื่อว่า Rebound 5 Finger Thailand คือรองเท้า5 นิ้วครับคนไทยไม่เคยมาผมเป็นแอดมินกลุ่มชื่อ Ultra and Trail Runner in Thailand ยังไม่เคยมีคนไทยมางานนี้เลยขอผมไปเถอะหายไป2 อาทิตย์เขาส่งลิงก์มา Congratulation อยู่ได้มาโอ้ดีใจมากเลยผมลงทะเบียนเพื่ออะไรรู้ไหมคือบัฟเดียวไม่รู้คิดอะไรได้ขนาดนั้นนะสุดท้ายเนี่ยผมใช้เงินประมาณ30,000 ถึง 50,000อะไรเงี้ยเพื่อไปแล้วได้บัฟผืนนั้นมาแต่บัฟผืนนั้นสร้างผมเชื่อว่ามันเป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับขอโทษนะขอใช้คำใหญ่นะเกี่ยวกับวงการวิ่งพอสมควรเพราะพอผมชอบบัฟผมจะให้สิ่งที่ผมชอบกับคนอื่นเช่นผมไม่ชอบขอโทษเอ่ยนะผมไม่ชอบโออิชิผมจะไม่เอาโออิชิให้คนอื่นผมกินนะผมชอบคือถ้าผมไม่ชอบเลยผมจะไม่ให้นะแต่ผมชอบบัฟมากผมรู้สึกชอบมากเลยดังนั้นบัฟสีเหลืองครั้งนั้นขอโทษบัฟสีขาวเหลืองครั้งนั้นปัจจุบันยังอยู่พอผมได้กลับมาผมนึกเลยคนวิ่งมาราธอนแรกในชีวิตนั้นผมให้บัฟดีกว่าคิดง่ายๆแค่นี้ในกลุ่มผมก็เลยเริ่มแจกบัฟใครได้มาราธอนแรกในชีวิตผมให้บัฟแต่บัฟผมเป็นบัฟจีนนะบัฟจีนก็คือเป็นบัฟถูกๆแรกๆซื้อ90 70 67 บาท50 บาทราคาก็ถูกลงมาเรื่อยๆตอนหลังก็รู้ราคาถูกลงปัจจุบันแจกบัฟไปแล้วที่บันทึกนะครับที่บันทึกประมาณ 4,000 ไม่น่าเชื่อเยอะมากเพราะจะมีทั้งคนขอโทษนะมันไส้ช่วงนี้ก็จะมีผู้ด่ามาเลยพูดเลยอันนี้ห้องมีกันยังมีคนเอาไว้แป๊บนึงมีคนถามว่าไปขอเงินสมาไม่เคยขอเงินใครแม้แต่บาทเดียวเงินตัวเองพี่ป๊อกเงินจากไหนที่ผมยังทำงานอยู่นะ
ผมก็ใช้เงินของผมเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ชายวัยขนาดเนี้ย ไม่ต้องเล่าหรอกว่า ที่อยู่ยกมือว่า50ผมเชื่อว่าทุกคนที่ทำงานนะก็จะมีตังค์เดือนนึงจะไม่เท่าไหร่นะแต่หลังๆเนี่ยรอบล่าสุดก็จ่ายตังค่าบัฟไป 21,000 บาทผมต้นค่าส่งบัฟ 20,000ที่พูดไม่ได้เรียกร้องความเห็นใจหรือว่าพูดว่าจะดีนะผมบอกว่าผมเชื่อว่าการจ่ายบัฟออกไป1 คนการแจกบัฟออกไป1 คนจะมีคนสุขภาพดีมากขึ้นกว่า5 คนเพราะผมมีเงื่อนไขเดียวก็คือเมื่อได้รับบัฟไปแล้วช่วยไปพาใครบางคนมาออกกำลังกายง่ายมากเลยที่ป้อมมันจะทำหล่อเลยแต่ผมมีเงื่อนไขแค่นี้ถามว่าต้องมาทำอะไรไม่มาขอบคุณไม่ต้องเลยวันนี้ไปตามงานอย่างวิ่งงานเนี่ย1,509,000ต้องขอบคุณที่บัฟพี่แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วก็เขาผูกไว้กับมือเลยเนี่ยจะแล้วมีบางคนก็ขอบัฟไปให้พ่อให้แม่ใช้ชื่อพ่อมาขอหรือบางคนแอบมาบอกพี่ว่าคนนี้ใช้ชื่อพ่อแต่ใช้เบอร์วิ่งของตัวเองถ้าเกิดเขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับกลายเป็นว่าบัฟนี้กลายเป็นสิ่งเปลี่ยนแปลงหลายคนที่กลับมาวิ่งพี่บอกบางคนพี่บอกอยากได้บัฟพี่เลยก็เลยมาวิ่งมาพูดจริงวะเนี่ยพวกแบบนั้นจริงๆกับการนี่คือจุดเริ่มต้นของไทยครับ 42.135 ก็ขยายวงมาเรื่อยๆก็ได้มีสถิติแค่67,000 คนอะไรเงี้ยครับก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองด้วยพูดเสียยาวเลยเราต้องทำอะไรต่อครับ คนถามได้นะครับแต่ผมจะถามที่นี่ผมอยากรู้พี่ป๊อปวิ่งมากี่ปีแล้วครับ 2527 วิ่ง 10 โล 2530 วิ่งมาราธอนครั้งแรกแอบโม้หน่อยนะ 2536 วิ่งมาราธอน3 ชั่วโมง 18 นาทีไม่ต่างจาก26นะ ผมวิ่งมา แอบ 30 แอบอะไรนะ30 พี่ป๊อป แต่ท่านไวขนาดนี้ผมสู้อาจารย์สมคิดไม่ได้ มีคำถามหนึ่งตรงนี้หลายคนถามทุกผมเราคิดว่าเป็นบางช่วงเราจะเบื่อการวิ่ง เบื่อการวิ่งหรือ เบื่อการวิ่งหรืองานวิ่งอะไรแล้วแต่พี่ป๊อปมีสร้างความรู้สึกว่าอยากวิ่งเรื่อยๆหรือว่าทุกวันคืออย่างไรบ้าง ไม่มีเพราะผมก็เบื่องานวิ่ง การวิ่ง ออกการวิ่งเนี่ยต้องถามหมอก็เบื่องานวิ่งไม่มีโรงงานวิ่งที่จริงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยหลายท่านนะครับก็คือทำไมถึงออกมาวิ่งต้องถามตัวเองก่อนบางคนบอกมีผู้ชายคนหนึ่งผมเจอที่งานเกษตรครับตัวหนักประมาณ101ประมาณ110ยืนสูง10 โลพี่ป๊อปผมอยากลดความอ้วนผมบอกเลยว่าเฟซบุ๊กชื่ออะไรทักพี่มาเดี๋ยวนี้ทักเลยผมบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมต่อจากต้องตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปออกกำลังกายทุกวันให้ส่งกันบ้านผมเขาถามพี่ทำแบบนี้ทำไมผมบอกว่าอย่างเงี้ยมีคนจับตาความสำเร็จผมจะเป็นคนจับตาความสำเร็จเองดังนั้นเนี่ยส่งกันบ้านเดาซิว่าผู้ชายคนนี้ส่งกันบ้านกี่วันช่วยตอบหน่อยครับ3 วันตัวเอง 14 วัน 14 วันอีกเดือนนึงช่วยตอบผู้ชายคนนี้ส่งกันบ้านแค่4 วัน1 2ข้ามหายคำถามคือคนนี้ลดความอ้วนได้ไหมไม่มีทางได้เพราะว่าเป้าหมายไม่ชัดเจนวันนี้ผมเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงผมว่าทุกความสำเร็จต้องมีคนที่เฝ้ามองความสำเร็จซึ่งผมจะเป็นคนเฝ้ามองความสำเร็จดังนั้นคนที่ไม่มีทางลดความอ้วนได้ตอบจะต้องว่าตกลงบางคนมาวิ่งผมว่าถ้าเป้าหมายชัดเจนยังไงก็ได้ครับอันนี้ย้อนมาแซวอาจารย์สมคิดเยอะอย่าเกลียดผมถามในห้องนี้เลยเชื่อว่าอาจารย์สมคิดจะไปบอสตันไหมเชื่อโดยไม่มีข้อสงสัยเนื่องจากผมเป็นเพื่อนเฟซบุ๊กอาจารย์สมคิดตั้งเป้าว่าจะวิ่ง325อาจารย์สมคิดซ้อมทุกครั้งอาจารย์สมคิดกับพี่จิรพงศ์ซ้อมคือพวกนี้รับรองอาจารย์สมคิดได้ไปบอสตันชัวร์100%เป้าหมายชัดเจนเป็นตัวอย่างมีการหัวเราะเป็นตัวอย่างที่ผมพูดเรื่องนี้เพื่อจะประกอบกันต้องถามว่าแล้วตกลงจะคนเราจะวิ่งเพราะอะไรลองหาแรงบันดาลใจตัวเองว่าเราจะวิ่งเพราะอะไรบางคนถามบอกว่าบางคนอยากวิ่งเพราะลดความอ้วนบางคนอยากวิ่งเพราะวิ่งตามแฟชั่นอย่างนี้ไม่ผิดนะครับจะวิ่งเพราะอะไรก็ตามขอให้คิดว่าอยากวิ่งเพราะอะไรหมอบอกผมเมื่อกี้ผมชอบเรื่องนี้เลยว่าหมอบอกช่วงนี้ไม่แข็งแล้วเข้าใจเลยบางทีบางช่วงเราก็จะเฉยๆไม่อยากแข่งแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเร็วเราอยากจะพัฒนาความเร็วหรือซัมซุงเราจะสมัครให้ทันจะไม่แข่งมีบางช่วงผมไม่เคยแข่งตั้งนานเลยกรุงเทพมาราธอนปีนี้ตั้งมาปีที่30นานแล้ว
แต่ก่อนนะครับเอ็ดดี้เฮเลบุยเป็นแชมป์ปีแรกๆผมจำได้เลย ปีถัดมาที่เขาเชิญเอ็ดดี้เฮเลบุยมาเนี่ยผมมายืนที่สถานีรถไฟสวนจิตมาดูผมว่ากรุงเทพมาทอนถึงแล้วเอ็ดดี้เนี่ยใส่เสื้อตัวลอยเลยอันนี้รุ่นแรกๆก็จะเชิญมาคือจะบอกว่าบางปีผมยังไม่เคยวิ่งเลยคำว่า30เนี่ยแปลว่าผมก็จะวิ่งมานานแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้วิ่งแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่างานวิ่งแทบจะทุกแบบที่มีหมดเลยดังนั้นเนี่ยผมถามว่าเป้าหมายให้ชัดเจนผมขอพูดต่อเรื่องนึงนะครับมีคนหนึ่งแมสเซจมาว่าพี่ป๊อกผมชอบเล่าเรื่องนี้บ่อยพี่ป๊อกหนูถูกแฟนทิ้งคนหัวอ้วนเห็นแมสเซจนี้ปุ๊บผมตอบเลยตึ้งเพราะอะไรอยู่กันมา7 ปีด้วยอยู่วันนี้หนูอ้วนหนูถูกแฟนทิ้งทำไมถึงแมสเซจหาพี่ป๊อกวันหนึ่งหนูจะผ่านมาราธอนผมถามเพราะอะไรคนที่ผ่านมาราธอนเขาจะลดความอ้วนได้ทุกคนดีนะพวกผู้หญิงที่หนักประมาณ80นิด80อะไรนี้ผมมาแมสเซจปัจจุบันเปิดแมสเซจผมได้ครับแมสเซจเยอะมากแต่ถ้าผู้หญิงคนนี้แมสเซจมาเมื่อไหร่ผมอ่านก่อนผมอ่านแล้วผมตอบก่อนผมรีสปอนส์ก่อนผมบอกเหมือนเดิมก็คือให้มาบอกผมด้วยนะว่านี่เกิดอะไรขึ้นเขาก็อธิบายต้องนี่อยู่นี่อย่างนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเขาบอกว่าพี่ป๊อกพรุ่งนี้คือวันที่ผมจะวิ่งมาราธอนผมให้กำลังใจไปตามปกติเลยแล้วบอกว่าต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันได้เดี๋ยวจะเจอกันแต่สุดท้ายคนเยอะมากไม่เจอคืนนั้นวันที่วิ่งมาราธอนเสร็จเขาแมสเซจมาพี่ป๊อกผมวิ่งจบแล้วมาตอนแรกในชื่อโอ้ยินดีด้วยพี่ป๊อกรู้ไหมว่าใครคนแรกที่แมสเซจมาเราได้ที่ใครแฟนเก่าผมก็ถามแบบแล้วยังไงเขาบอกว่าแฟนเก่าเขียนบอกว่านี่รูปร่างดีขึ้นนะยินดีด้วยอะไรเงี้ยครับผมถามบอกว่าแล้วยังไงก็คือแนวว่าจะกลับไปหากันผมถามว่าเอาไหมขอโทษพูดสุภาพกว่านี้นะจะกลับไปไหม จะกลับไปไหมอะไรตอนนี้บอกไม่เอาอยู่แล้วถามแล้วผมก็ถามจี้เลยมีแฟนใหม่ยังดาวชิมีแล้ว นักวิ่งด้วยกันครับใช่คือผมจะบอกว่าผมจะเล่าเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่วันแรกที่แมสเซจหาผมคนนี้ลดความอ้วนได้100%แต่ทุกความสำเร็จเนี่ยต้องมีคนเฝ้าจับตาจะยุ่งแค่ไหนไม่ได้ชมตัวเองนะจะยุ่งแค่ไหนก็ตามผู้หญิงคนนี้ผมจะตอบเสมอผมจะให้ต่อเพื่อให้เขาสำเร็จดังนั้นเนี่ยผมถามทุกวันนี้เหมือนขอย้อนก็คืออาจารย์สมคิดจะได้ไปบอสตันอาจารย์สมคิดจะเก็บซิกเนเจอร์ดังนั้นเนี่ยผมไม่มีความมุ่งมั่นที่จะโคนนั่งอย่างนี้ผมไม่มีความมุ่งมั่นที่จะลดความที่จะซิกแพคดังนั้นผมไม่มีทางที่มีซิกแพคครับจะพูดนี้เพราะว่าหมอเมย์เป็นโค้ชอยู่แล้วก็ดังนั้นผมไม่มีทางซิกแพคนะเป้าหมายผมไม่ใช่แต่เป้าหมายผมคือ100 โลพวกวิ่ง100 โลไม่ใช่พวกวิ่งเก่งกว่าคนอื่นเพราะตอนนี้ผมจะทำอันใหม่แล้วขับ100 โลเพราะผมเชื่อว่าไม่อันนี้จริงๆหมออย่าเพิ่งนำหน้าเพราะผมเชื่อว่าทุกคนวิ่ง100 โลได้เพียงแต่ว่าเป้าหมายเขาคืออะไรนะผมเชื่อว่าสมมติว่าน้องๆเนี่ยวิ่งกันกี่โลมาราธอนทุกคนเนี่ยมาราธอนเนี่ยผมเชื่อว่าใครก็ตามวิ่ง100 โลได้เพียงแต่ว่าเป้าหมายเขาจะวิ่ง100 โลเพื่ออะไรนั่นเองครับน้องที่วิ่งกับผมที่ลานเตารอบนี้ครับเพิ่งวิ่งมา2 ปีวิ่ง100 โลแล้วเข้าพร้อมกันวิ่งกับผมผ่านกลางคืนมาวิ่งมาเจอนู่นเจอนี่เจออะไรอย่างเงี้ยนั้น100 โลผ่านได้ไม่ได้เป้าหมายจะทำอะไรนั่นเองนะครับถามได้เลยนะครับผมคำถามอยากให้ป๊อกเล่าครับเป็นคำถามที่ผมก็อยากจะถามพี่ป๊อกตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่เราไปวิ่งด้วยกันที่ตูนครับงานก้าวผมก็สงสัยมากผมวิ่งให้ป๊อกวันเดียวครับวันนั้น40 โลนิดๆผมสงสัยว่าตัดเรื่องพี่ตูนที่ไปเรื่องการวิ่งขนาดนี้ครับ10 วันเนาะ400 กิโลพี่ป๊อกบอกตัวเองในแต่ละวันเช้าลุกไปวิ่งถามดีมากเลยที่จริงคุณหมอเมย์จะทราบดีต้องขอบคุณจันต้อมด้วยเพราะว่าเป็นหนึ่งในทีมแพทย์ที่ไปช่วยวิ่ง9 วันเดี๋ยวบอกก่อนว่าก่อนหลายท่านจะทราบอยู่แล้วหรือว่าต้องเล่าซ้ำว่าที่มาเป็นยังไงเล่าเลยนะที่มาของการที่ไปวิ่งกับพี่ตู่นะครับก็คือเป็นแอดมินกลุ่มแล้วก็เพื่อนๆโหวตกันในกลุ่มว่าอยากจะไลฟ์นะเฟซบุ๊กไลฟ์มาใหม่อยากจะไลฟ์ใครก็โหวตกันโหวตปรากฏว่าพี่ตูนเนี่ยอันดับ 1
แล้วก็อะไรนะแล้วก็นางแบบชื่อปูขอบคุณครับจำชื่อไม่ได้สิปูปยาจะจำแต่มะนาวอยู่เลยมะนาวไปจำนานตอนนี้รู้ได้ไงฮะพี่หนูชอบเชฟผมรู้อุ้ยก็คือที่หนึ่ง มีไลฟ์ใช่ไหม ที่หนึ่งเนี่ยพี่ตูนใช่ไหมครับที่สองก็คือปูปยาแล้วก็ที่สามไล่ๆกันปรากฏว่าคนให้ไลฟ์พี่ตูนซึ่งเพื่อนๆเนี่ยที่โหวตมาเนี่ยเราเหลือว่าผมไม่น่าจะไลฟ์ได้แต่หมอเมย์เป็นหมอที่รักษาพี่ตูนก็เลยหมอเมย์พอเป็นไปได้ไหมหมอเมย์ไม่เคยคุยทางแบบไม่คุยส่วนตัวเพราะเป็นคนไข้นะแต่ทีนี้ก็โทรไปหาหมอคุณว่าไงดูครับสุดท้ายหมอเมย์ก็เลยถามพี่ตูนดูโอ้ดีมาเลยก็เลยกลายเป็นว่าไลฟ์เป็นครั้งแรกของพี่ตูนในชีวิตก็คือเราเนี่ยเป็นไลฟ์เป็นพอไลฟ์เสร็จพี่ตูนบอกว่าพี่ป๊อกผมจะมีงานวิ่งผมอยากจัดงานวิ่งเพื่อช่วยโรงพยาบาลบางสะพานทำยังไงดีพูดตอนนั้นหมอจ่ายงานวิ่งนะพี่ตูนต้องการได้ประมาณ 3,000 คนประมาณ 800,000 ถึง 1,500,000อย่างนี้ค่าเหรียญค่าเสื้อพี่ตูนครับแล้วจะไม่เหลือเงินเพราะมันจะเป็นค่าเหรียญค่าเสื้อค่าอะไรเนี่ยครับผมพูดไว้แต่วันแรกผมจำได้แล้วก็หายไปแล้วก็ทำฟุตบอลแอคกันมาหลังจากนั้นก็เริ่มมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งพี่ตูนบอกไม่เอาตังค์แล้วผมจะวิ่ง400 โลก็เลยกลายเป็นเรื่องเกิด400 โลประเด็นต่ออาจารย์ต้องถามว่าคิดยังไงในทุกๆวันหมอเมย์ทราบดีว่าผมไม่ได้ซ้อมเลยหรอไม่ได้ซ้อมเลยแม้แต่นิดเดียวพูดแบบนี้ไม่ได้ว่าแปลว่าตัวเองเก่งนะแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าข้อที่หนึ่งคือเรื่องการทำเพื่อคนอื่นหลายคนจะทราบอยู่แล้วทำเพื่อคนอื่นมันน่าจะมีแรงพูดอะไรบางอย่างช่วงนั้นเขาเชิญไปเป็นพิธีกรที่งานที่ลำปางขอเขากลับไม่ได้บินที่ลำปางมาเชียงใหม่เพื่อเทสวันท้ายว่าร่างกายเป็นตลอดเป็นเพื่อวิ่งกับคุณดูพอวิ่งขึ้นดอยสุเทพนี่ก็พอไหวแต่มันก็ไม่ได้พรูฟอะไรนะจบจะย้อนกลับมาตอบต้องว่าทำยังไงแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าไม่บาดเจ็บน่าจะไปไหวทีมแบ็กอัพของเมย์ทีมแบ็กอัพที่เป็นกายภาพบำบัดผมว่าน่าจะรอดในทุกวันที่ตื่นขึ้นเนี่ยขอให้ร่างกายไหวแค่นั้นเองไม่รู้ตอบตรงคำถามแต่ว่าเป็นช่วงที่ลุ้นมากที่สุดช่วงหนึ่งเหมือนกันว่าไม่รู้จะไหวไหมแต่ผมไม่โม้ว่าพี่บรรดาเพราะว่าผมหลอกบรรดามาต้องมาแล้วพี่ที่จริงคือบรรดาหมอที่เรียนเชิญมาทั้ง9 ท่านเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยวิ่งต่อได้อยู่แล้วผมทราบว่าที่จริงผมเป็นแค่คนหนึ่งที่อยู่ข้างๆแต่ว่าอาจารย์แพทย์หมอต้อมหมอมีหมอแอร์มีอยู่ครบทุกวันอันนั้นขอโทษที่เปิดเผยและนี่คือแผนนะเพราะถ้าเกิดผมไม่ไหวจะมีหมอ9 ท่านอยู่ด้วยอยู่แล้วจริงๆบางหลายคนจะไม่รู้เพราะว่าเวลาที่ป๊อกเป็นพี่ตูนเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าพี่ตูนคือซัพพอร์ตและคือซัพพอร์ตจริงด้วยพี่ป๊อกและทีมแม่แต่พี่ป๊อกเองพี่ป๊อกไม่รู้ตัวเลยว่าพี่ใช้ซัพพอร์ตที่มันมีหลายๆครั้งที่ผมเห็นว่าพี่ป๊อกเหนื่อยเกินไปแต่ผมเรียกว่าพี่ป๊อกผ่านได้ด้วยแรงใจนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็รอดหน้าชื่นชมพี่ป๊อกไม่มีใครดูแลนะมีวันหนึ่งเราได้วันนี้ผมวิ่งไปแหละพอกลางวันปุ๊บพี่ตูนไม่ต้องทำกิจกรรมใช่ไหมเราก็งงนะผมก็งงนะกินข้าวที่ไหนไม่มีข้าวกินนะครับเราก็ไม่หาข้าวกินเองเราต้องไปหาที่นอนทำเองนี่คือเรื่องจริงซึ่งอยู่ข้างหลังไม่มีใครพูดไปนี่ก็เจอว่าในทีมที่สุดไม่มีจริงๆเขาก็ทำกิจกรรมเทปไปนั้นกิจกรรมที่เขาทำก็คือมันช่วยคนอื่นแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งครับซึ่งเราต้องดูแลตัวเองผมจะพูดอย่างหมายความว่าพี่ป๊อกไม่มีใครดูแลครับพี่ป๊อกยังมีแรงใจผ่านทุกวันมาได้ก็ชื่นชมที่จริงถ้าพูดแบบหล่อๆนะก็คือรู้แต่ว่าช่วยพี่ตูนไปทำเพื่อคนอื่นต่อได้เพราะว่าที่รับปากเข้ามาก็คือรับปากมาดูแลพี่ตูนแล้วพี่ตูนพูดเล่นขนาดนี้จะพูดทำเลยว่าพี่ป๊อกน่าจะไปทำใน delivery นะอีกพูดเล่นแกพูดหลายครั้งที่เราคือ delivery ก็คือวิ่งเป็นซัพพอร์ตอ่ะเพราะว่าป้อนตลอดแต่ที่จริงทุกอย่างที่ป้อนเนี่ยมาจากเมย์เมื่อวานวิ่งด้วยกันผมก็ชักพี่ตูนครับอันนี้เป็นเกลือนะมันเป็นซอสเป็นเกลือที่มีพวกแมกนีเซียมพวกอะไรเนี่ยว่าผมเห็นมีป๊อกกี้ด้วยมีป๊อกกี้น่ารักดีนะป๊อกกี้ด้วยอาจารย์รวมศิลป์ก็ตั้งแต่วิ่งสมัยก่อนใช้นี้อาจารย์กีรติวิ่งเดี๋ยวนี้ก็เลยใช้เหมือนเดิมผมวิ่งให้พี่ตูนมีป๊อกกี้พ่นน้ำมันจะได้อย่างนี้ทีนี้เมื่อวานหยิบให้พี่ตูนพอหยิบให้บอกพี่ตูนครับอันนี้เป็นเกลือพี่ตูนทานเราต้องถามเขาก่อนเพราะว่าครั้งนี้ไม่ได้มีข้อตกลงว่าเป็นดูแลเขาพี่ตูนนี่เป็นเกลือนะครับบอกว่าหมอเมย์ฝากมาพี่ตูนบอกเท่านี้ขนาดไม่มายังเผาพริกเผาเกลือใช่เลยที่มันเป็นเกลือที่ต้องทานเพื่อลดการสูญเสียน้ำที่จริงเรื่องผมเนี่ย
เยอะแยะไปหมดเลยอยากให้ทุกท่านเผื่อจะถามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่จะถามตอบไปเรื่อยๆนะครับพี่ป๊อกเล่า100 กิโลแรก 100 กิโลแรกขอบคุณครับวิ่งมาราธอนมาจนเฉยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยวิ่ง100 โลเกิดขยายชีวิตเนี่ยวิ่ง100 โลเนี่ยที่ปี ขอโทษพี่ป๊อกวิ่ง50 ก่อนนะหรือว่า50 เลยครับ ใช่50 ก่อน 50แรกที่ไหนครับ 50 แรกที่อัมพวาครับคือปีนั้นเป็นปีแรกซึ่งการลง100 โลเนี่ยคุณจะต้องวิ่งได้3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง 45เขาถึงจะควอลิฟายมีสิทธิ์ไปสมัคร100 โลปรากฏว่าปีนั้นผมวิ่งมาทำ4 ชั่วโมงครึ่งนะไม่มีสิทธิ์สมัครดังนั้นนอตเฟสครั้งแรกนอตเฟส2012นอตเฟส2012เนี่ยเมื่อวานผมมีสิทธิ์สมัครเป็นแค่50 โลแต่ตั้งใจมากนะตั้งใจชวนคนสวนรถไฟซ้อมอยู่สวนรถไฟไม่มีใครไปเลยใครเรียกผมไปยังตื่นเต้นจะไปอันนั้นก็วิ่งดีแล้วก็5 ชั่วโมง 47แต่ว่ามันจะผ่านเป็นสวนผลไม้สวนกล้วยสวนอะไรอย่างเงี้ยพอวิ่งจบผมเดาด้วยว่าปีหน้านอตเฟสเขาไม่จัดที่นี่เพราะมันเรียบเกินไปฝรั่งไม่ชอบผมเดานะก็จริงๆก็ปีถัดมาก็คือไปจัดที่เขาใหญ่ปีแรกครับพอปีแรกเนี่ยความตั้งใจอยากวิ่ง100 โลตั้งใจมากเลยผมตื่นตี 3 ตี 4ปรากฏกายสวนรถไฟไม่เคยมีใครรู้เขาไม่จับอินโดไม่แค่เลยผมซ้อมช่วงนั้นก็รู้จักเพื่อนบางท่านที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาถึงทุกวันนี้วิ่งด้วยกันทั้งผมทักเขาก่อนนี่เพจที่ผมรู้จักชื่อเพจชื่อกล้วยอะไรเงี้ยวิ่งคุยทักใครบ้างพี่วิ่งอะไรบอกอ๋อวิ่ง5มันจะประหลาดอย่างนี้ที่บอกวิ่งวันนั้นต้องซ้อม5 ชั่วโมงพี่ซ้อมอะไรบอกวิ่ง5 รอบเหรอมีคนแรกถาม5 รอบเหรอ5 โลเหรอผมบอก5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงพี่ทำอะไรนั่นคือการซ้อม100 โล100 โลวิ่ง5 ชั่วโมงบ้างวิ่ง4 ชั่วโมงบ้างอะไรเงี้ยครับนั่นนะการวิ่ง100 โลครั้งแรกนี่ตั้งใจมากวิ่ง100 โลครั้งแรกผมใช้เวลา13 ชั่วโมง 54ใช้รองเท้า5 นิ้วบางคนถามรองเท้านี่วิ่งเก่งกว่าชาวบ้านใช้เปล่าเลยมันมีการซ้อมของเราหลายอย่างนี่ก็คือสรุปแล้ววิ่งครั้งแรก13 ชั่วโมง 54 นาที100 โล100 โลครั้งแรกเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่รู้สึกตื่นเต้นอยากทำเหมือนกับหลายๆครั้งที่เราจะวิ่งมาราธอนครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะหลังจากนั้นคือเฉยๆแล้วไงมันไม่ได้ตั้งใจแล้วนะครับเหมือนย้อนมาที่คนถามว่าอยากไปบอสตันไหมไม่ออกยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากไปมากๆถ้าอยากไปมากๆจะแบบอยากซ้อมอยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราวิ่งไม่ได้ด้วยแหละ ขอยังตอนจริงๆก็บอกว่าผมอยากไปผมไม่ได้อยาก เอาจริงเลย ผมไม่ได้อยากไป เอาจริงเลย แต่ ว่า ว่ามันตั้งกฎให้ท้าทายเรามากกว่า อ๋อ มันตั้งกฎว่าใครจะมาสมัครงานไหนก็ได้แต่ว่างานนี้ไม่ได้ต้องเร็วกว่านี้สมัครได้ เราก็รู้สึกว่าทำไมเราจะสมัครไม่ได้เราอยากจะมีสิทธิ์ที่จะสมัครแต่ไม่ไปหรอก เอาจริงจริง คือมีสิทธิ์จะสมัครแต่พอใจแล้วไม่อยากไป ขอบคุณครับอาจารย์เข้าใจเลยก็แสดงว่าอยากทำให้รู้เลยว่าสมัครได้แต่ไม่ไปอ่ะ คือทำไมต้องมาจำกัด อ๋อ เราอยากจะข้ามมันไปนั่นเอง ขอบคุณครับอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ได้3อย่างเนี่ย เราอยากไม่ได้ 3 2 5ใช่ไหม 325ที่เกณฑ์ในอายุผมที่ไปได้ตอนนี้ดีสุดผม329 อ๋อเหลือ 4 4 ช้า นาที 4 นาทีหรือว่ารออีก2 ปีแล้วผมจะได้330 อ๋อเพิ่งรู้ขอบคุณครับอาจารย์ดังนั้นมาทำ6มาทำไม่ไปแน่ จริงๆผมไปวิ่งต่างประเทศเนี่ยผมไม่ได้จะสนุกคนเดียวอะครับคือของผมจะเอาครอบครัวไปเที่ยวด้วยครับนั่นเป้าหมายหลักของผมคือทุกคนจะต้องสนุกเหมือนกันหมดบางงานที่ผมเลือกเนี่ยเป็นงานที่หลังวิ่งผมวิ่งเสร็จแล้ว ทุกคนจะเที่ยวต่อได้แล้วทุกคนจะแฮปปี้หมด ขอบคุณครับแค่ดี ความเป็นพลังก้าวจะได้สนิทเลย ๆแต่ว่าอ๋อเป็นแค่กล้ามเนื้อครับก็100 โลไม่ใช่ใครก็คือใครก็ทำได้ผมเดินเลนสั้นเนี่ยแต่ต้องไปจะต้องพูด100 โลจะไกลไปไหมเพราะว่าเดี๋ยวใครมาราธอนแล้วบ้างครับตอนนี้ดูมือนะครับ1 2 3 4 5 6 7ที่ใครเป้าหมายก็จะไปมาราธอนเนี่ยคนเดียวจะเอาดีๆครับ เราก็ทำหน้าเหมือนชิ้นหน้าลูกเตะบอดนี้ตรงนี้เลย เชื่อว่าผ่านแน่มาตอนก็ซ้อมให้ถึงแค่นั้นเองซ้อมยาวให้เยอะอย่างนี้อยู่ที่ข้ามไปให้เจอสวนจิตดีมากเลยทำให้ถึง พี่ป๊อกมีคำแนะนำอะไรครับในการซ้อมที่จะทำมาราธอนหรือว่าซ้อมวิ่งในระยะต่าง ที่จริง พี่ปองไม่เคยได้ซ้อม ๆพี่เมย์แนะนำไหมครับ
ที่จริงมาราธอนเนี่ยถ้าตั้งใจว่าอยากไปผมเชื่อว่าไปได้เนี่ยนั่นเองครับมาราธอนจะตอบไงดีมาราธอนคำแนะนำมาราธอนนะครับต้องการไม่จะย้อนกลับมาที่ว่าคำของอาจารย์อุดมศิลป์เนี่ยซึ่งผมก็ยังชอบอยู่ดีมาราธอนเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะทำมันแย้งกันอยู่นะอาจารย์เดี๋ยวพูดเลยอาจารย์อุดมศิลป์พูดคำดีมากซึ่งปัจจุบันยังใช้ได้อยู่มาราธอนไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้มาราธอนเป็นชัยชนะส่วนตัวคุณจะภูมิใจตลอดชีวิตถ้าคุณผ่านมาราธอนแล้วแต่ที่ยิงเรียนหมอยากเลยนะ จะบอกว่าพี่เอ๋นิ้วกลมช่วงนี้ยัดยกมาพี่เอ๋ดีกว่าพี่เอ๋นิ้วกลมตัวเนี้ยเขาไปเริ่มวิ่งกับพี่ตูนผมจำได้เลยว่านี่คือพี่เอ๋ตอนนี้พี่เอ๋สวัสดีใส่กางเกงลุงๆนะใส่กางเกงแบบซื้อตามโลตัสอ่ะแต่จริงไม่ใช่อ่ะตอนนี้ไปอ่านของพี่เอ๋แกผอมลงเลยแล้วแกกล้าประกาศด้วยว่าแกจะวิ่งมาราธอนแกเพิ่งผ่านฮาล์ฟ2 ชั่วโมง 3 นาทีแกบอกเลยว่าแกจะผ่านมาราธอนภายใน4 ชั่วโมง 31นี่เพิ่งประกาศคำถามคือพี่เอ๋ผ่านไหมครับผ่านเป้าหมายเพื่ออะไรเป้าหมายคือเขาอยากชนะตัวเองมีใครบางคนบอกว่าที่ถ้าผ่านมาราธอนจะทำทุกอย่างสำเร็จหมดดังนั้นเขาก็เลยอยากผ่านมาราธอนหมดเวลาผมมีคำหนึ่งครับผมมีคำหนึ่งอยากชวนแต่ห้องนี้ก็หลายๆท่านก็จบวิ่งอยู่แล้วผมเชื่อว่าบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงหมอเลยถ้าหมอคนหนึ่งวิ่งจะพาคนสุขภาพดีนับร้อยเพราะว่าเมื่อหมอวิ่งคนข้างๆก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงหมอเนี่ยอยู่เฉยๆก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับหลายคนแล้วถ้าวันนี้หมอวิ่งคนข้างๆก็จะวิ่งครอบครัวคนข้างๆอีกนับร้อยก็จะวิ่งดังนั้นคุณหมอเขาวิ่งครับพอเข้าเส้นชัยวินาทีแรกคิดอย่างเงี้ยคิดถึงอะไรคิดถึงปุ๊บถึงแล้วเนี่ยพอจุดนั้นอ่ะสำหรับระยะไหนก็ตามไม่ก็ทุกครั้งอ่ะทุกครั้งเยอะแบบว่าเกิดเป็นความท้าทายอยากจะ100 โลครั้งแรก100 โลเข้าปุ๊บเนี่ยได้แล้วจะไม่มาอีกแล้วคือถ้าวิ่งสันลามาที่นี่ครับปีที่แล้วจะวิ่งจะวิ่งอยู่ไหนคือบางงานเนี่ยแข่งกับเพื่อนเอาเพื่อนเป็นแรงบันดาลใจก็มีหมอแซงในตัวนี้หมอก็วิ่งตามหมอต่อไปทันครับเวลาเข้าเส้นชัยในแต่ละที่จะไม่เหมือนกันผมเพิ่งไปวิ่ง100 โลของทรานสตานเตามาเมื่อวันเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับครั้งนี้เข้าเส้นชัยจะเฉยๆมากเลยเฉยๆไปเพราะว่าระหว่างทางมันไปหมดแล้วทรานสตานเตาเนี่ยเป็นการแข่งขัน100 กิโลบนเกาะในฮ่องกงครับที่ถ้าเราไปขึ้นนองปิงเนาะเราก็จะมองเห็นข้างล่างที่ก็เป็นทางมองเห็นที่เขาเดินกันอะไรอย่างเงี้ยน่าคือวิ่งในรอบเกาะหน้า100 โลประเด็นคือผมไปที่มา3 ปีแล้วปีนี้เนี่ยเป็นปีที่3ที่พยายามปีแรกที่กำลังเรียนต่อประจำเลยปีแรกเนี่ยได้แค่21 โลก็16 โลก็ขาพลิกก็ปวดมากเขาต้องแรกได้แค่นั้นจบปี2ไม่ไปแล้วคิดในใจไม่ไปแล้วยังไม่ทันข้ามวันเลยจบวันแล้วปีหน้าสมัครวันไหนก็สมัครอีกอ่ะปีที่ผ่านมาก็วิ่งดีมากเลยวิ่งไปได้86 โลปรากฏว่าบนภูเขามันมีอากาศไม่ดีแต่ผมมาลงมาแล้วเขาบอกปิดการแข่งขันเลสแคนเซิลผมผมลงมาแล้วเหลือแค่14 โลเหลือ9 ชั่วโมงผมผ่านอยู่แล้วผมต้องไปบอกมาเลสแคนเซิลก็ต้องกลับบ้านไม่รู้จะทำไงโดน2 ครั้งนะปีนี้ก็นึกในใจไม่เอาแล้วยังไม่ทำอะไรเลยเริ่มสมัครผมก็แย่งสมัครคนแรกอ่ะเหมือนหมอบอก10 โมงแต่ผมมานั่ง10 โมงเลยสำหรับคนแรกๆเลยสุดท้ายปีนี้ก็ปรากฏว่าต้องไปอีกแต่พอถึงวันจะไปเพิ่งนึกออกแล้วจังมกราไปแข่งฮ่องกง100 กุมภาไปทาราวิล่าของเมย์มีนาต้องไปแล้วมันติดกันเกินไปร่างกายไม่ดีประเด็นคือแต่ปีนี้พอรู้ตัวว่าไปก็เอาง่ายๆตอบคำถามอาจารย์ว่าขณะที่เข้าเส้นชัยเป็นยังไงผมรู้แต่ว่า1ห้ามขาดริบรับประทานอาหารให้ดีพลังงานให้พออย่าอาเจียนเพราะผมเคยอาเจียนที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ถูกหามลงมาถ้าเป็นเมืองไทยก็ระบบอะไรนะระบบส่งต่อจะดีเนาะอันนั้นใช้ผ้าห่อมันห่อศพลงมาดังนั้นเนี่ยผมห้ามขาพีผมห้ามดีไฮเดรตผมห้ามเลยเข้าเส้นชัยบางงานดีใจมากอาจารย์
แต่ว่างานที่ผ่านมาก็ถึง31 ชั่วโมงทรมานแล้วแต่ว่าเราต้องการอะไร31 เป็นงานที่ที่นานแต่ว่าโหดมากขนาดวิ่งไปนี่ก็ดับผู้จัดไปเลยจ้ะแต่ผู้จัดบอกเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยบอกว่าถ้าอยากวิ่งง่ายอยู่ที่อื่นดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีคนแบบประเภทนี้พอยังไม่ผ่านมาราธอนรู้สึกมันเป็นยังไงเนี่ยแต่พอผ่านมาราธอนแล้วก็อยากจะขยับที่50 โลเป็นยังไงพอจาก50 โลปุ๊บ100 โลเป็นยังไงอย่างเงี้ยพอ100 โลไปปุ๊บ100 ไมล์มันเป็นยังไงมนุษย์มีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆแต่อย่างบางท่านคือพอ42ปั๊บเราจะลดระยะลดเวลาลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้วิ่งก็ไม่ได้คิดว่าเก่งกว่าคนอื่นเพราะว่ามีคนเก่งเยอะแยะเลยผมยังเฝ้ามองจะสุดคิดอยู่ผมยังดูอาจารย์ยิมซ้อมดูหมอต้องเขียนแต่ละท่านจะซ้อมไม่เหมือนกันหมอเขียนแบบแรงบันดาลใจคนแต่ละคนจะเขียนไม่เหมือนกันอาจารย์หนูที่จะเขียนว่าวันนี้ซ้อมกี่นาทีเราก็ไปดูอาจารย์หนูที่นิ่งๆเป็นแรงบันดาลใจในแต่ละแบบที่เหมือนกันผมเชื่อว่าคนเก่งมีเยอะแยะเลยเพียงแต่ว่าเราเอาเขาอะไรมาเป็นแรงบันดาลใจเราผมเชื่อว่าคนเก่งเยอะตอบตรงคำถามไม่ได้ครับก็คือสำหรับคนบางคนเนี่ย5 กิโลแรกในชีวิตถ้าไปดูในกรุ๊ป42นะครับท่านใดยังไม่ได้เข้าลองเข้าดูในกรุ๊ป42อ่ะจะเห็นเลยว่า5 โลแรกในชีวิตผมดีใจมากเลยไม่แปลกเพราะเหมือนกับมันก็เป็นสเต็ปของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคน42 โลแรกในชีวิตดีใจมากเลยเมื่อ3 วันที่แล้วนี่อ่านเทปอยู่เมื่อ3 วันที่แล้วเมื่อ3 วันที่แล้วเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งส่งเมสเซจมาหาผมที่บอกแต่งตัวเต็มยศชุดนายทหารเรือนาวาเอกก็ใส่เป่าคือมันเป็นภาพที่น่ารักมากครับนาวาเอกแล้วแต่งชุดเต็มยศแล้วก็ใส่เป่าผมพี่บอกครับขอบคุณมากสำหรับภาพมีแบบนี้เยอะมากแต่คนเนี้ยสำคัญก็คือที่เราได้ไหมพี่หนุ่มเราได้แล้วเป็นพระสหายพี่บอกขอบคุณมากครับก็ดีมากครับก็สนทนาพี่เอกขอบคุณมากที่ให้เกียรติอุตสาห์ถ่ายรูปเต็มยศคือแบบเต็มยศแต่ใส่มันจะน่ารักมันจะไงพูดไม่ถูกเลยแต่มันมี2-3 คำหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ผมพูดได้นะเพราะว่าไม่ได้อะไรก็ทำนองว่าทราบใช่ไหมว่าพงพาผ่านมาตอนแรกแล้วที่ไหนจอมบุญที่ไหนจอมบุญไม่ใช่นั่นไม่ใช่ฮาวายใครบอกแค่พูดฮาวายคือท่านพงท่านผ่านที่ฮอนโดลูลูพงท่านไปแข่งที่ฮอนโดลูลูแล้วก็ถือเป็นเกียรติผมนะพี่เอกไอเลยพี่เอกเขียนบอกว่าพี่บอกว่าผมให้พงท่านผมให้พงท่านดูพงท่านตอบว่าอยากได้อันตรายเลยใกล้กว่าผมก็บอกว่าจับล็อกส่งเขา เปล่าว่าเรื่องนี้ไม่ใช่จะอวดตัวหรืออะไรนะบางทีเป็นเกียรติสูงสุดเลยแต่ที่จริงมีโค้ชช้างที่เป็นโค้ชของพวกท่านเนี่ยโค้ชช้างก็บอกแต่ตอนเจอน้องเฟย์แล้วพ่อถวายท่านเลยผมบอกว่ามันดูเป็นการไม่สมควรถึงแม้ว่าท่านพวกพี่ต้องก็คิดว่าท่านเป็นคนธรรมดาท่านจะเป็นคนธรรมดาได้ไงผมไม่กล้าแต่เนี้ยเคยพระสหายสนิทเลยก็บอกว่าพี่ป๊อกตรงฝากพี่ป๊อกเตรียมรบกวนพี่ป๊อกเตรียม3 คืนเขียนยังไงก็เขียนมาตอนนี้เขียนมาแล้วขอให้อะไรเหมือนกับคุณนิคนแล้วแต่จะกรุณาเป่าเล่าประกอบเรื่องเพื่อจะเรียนนะครับว่าป๊อกก็เป็นสิ่งอะไรนะป๊อกผมถามบอกว่าพี่เอกครับตรงนั้นจริงๆพี่เอกบอกรับไว้แล้วกันก็ถือเป็นเกียรติสูงสุดของผมชนิดหนึ่งเลยครับขอบคุณที่ทุกท่านให้เวลาผมเกรงใจว่าเลยเวลาแล้วมีแต่เล่าเรื่องผมเผื่อจะถามเรื่องที่เป็นประโยชน์เชิญเลยครับอยากที่เขาเล่าเรื่องนะครับผมป๊อกครั้งแรกตอนรูปโปรไฟล์ป๊อกเป็นเสื้อสีเขียวเพราะเสื้อฮ่องกงใช่ไหมใช่ผมเรียกว่าป๊อกเป็นแรงบันดาลใจของผมแล้วผมอยากไปวิ่ง100 โลไป
ไปอยู่ สมัครไปได้ที่บล็อก ของอะไร มีเพื่อนวิ่งด้วยหรือยัง ดีด้วยครับข้างหลังก็มีคนตลอดอยู่แล้ว มีเพื่อนวิ่งด้วยหรือยัง ไปดูดาวที่โป่งแยงรอไม่รู้จะได้หรือเปล่าสมัครนะสมัคร ยิน ก็ ดี ต้อง ด้วย ส ค อ รับ น ยินดีครับต้องซ้อมครับ ถ้ากิโลได้ผมรู้จักที่บล็อกครับผมที่ผมเริ่มวิ่งจากเพราะว่าผมคิดเป็นวิ่งให้ผมซื้อรองเท้าร้านยี่ห้อหนึ่งแพงมากรองเท้าแพงใช้ได้สักพักหนึ่งก็วิ่ง5 กิโลแล้วก็รู้จักที่บล็อกกันวิ่ง10 กิโลที่บล็อกกันแต่บล็อกคุณจำไม่ได้พอเจอที่บล็อกครั้งแรกในขณะวิ่งอย่างที่ริเวอร์แควร์นี่คืออาร์ตริเวอร์แควร์ทำที่เท่าไหร่มีจำได้เราก็วิ่งมาท่าทายแบบมือก็เป็นจุดเริ่มต้นของการวิ่งก็เลยรู้ก็เลยอยากถึงที่บล็อกมาวิ่งมาพูดอะไรแล้วการวิ่ง100 โลคือเป็นเป้าหมายไกลๆที่คนอาจจะไปถึงคนอาจจะไม่ไปไม่ถึงเลยว่าเป้าหมายที่บล็อกบอกเสมอมาทุกคนไม่ของวิ่งแค่สร้างจุดภาพนี้ครับถึงมากใครจะขับที่บล็อกนี้ก็ พี่ป๊อกเนี่ยกับเพจ42เนี่ยผมรู้จักผมเห็นผมไม่กล้าจอยกู เพราะอะไรครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งวิ่ง10 โลผมไม่กล้าจอยกูแล้วก็จนกระทั่งผมวิ่ง10 โลมาหลายเดือนแล้วก็คิดว่าเป้าหมายเราจะขยับขึ้นมาเป็นทามเนี่ยก็เลยขอจอย จริงเหรอ ขอจอยพอขอจอยปุ๊บขอแอดเป็นเลย เอาเลย แล้วก็อาทิตย์นั้นรู้สึกจะแอดเป็นพี่ป๊อกปุ๊บไปวิ่งที่สวนรถไฟก็เจอพี่ป๊อกพอดี อ๋อจำได้ พี่ป๊อกก็ชวนคุยวิ่งเจ้าไปเรื่อยๆพี่ป๊อกก็ถามนู่นถามนี่ผมก็ผมตอบไม่ได้พี่ป๊อกก็ถามมาแบบวิ่งสบายมากแต่ผมตอบไม่ได้เหนื่อยจะตายเราก็ตอบครับแล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มระยะขึ้นมาเรื่อยๆตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดสมาชิกประมาณ2-3 พันคน ไม่เยอะจัง ไม่เยอะตอนผมจอยปุ๊บนี่น่าจะสัก3 ปีเสร็จ3 ปีกว่า สามารถต้องขอบคุณอาจารย์หนุ่มที่โทษที่มา ตอน ทำ แร แร ก ก พร้อมอาจารย์อนี่แหละคนสมัครก่อน อ๋อ คนสมัครก่อนนี่ผมไม่ได้ตั้งใจจะลงวันนี้เลย เห็นเสื้อฟินิช อาจารย์สมัครก่อนแล้วก็เห็นเสื้อฟินิชเชอร์โอ้โหสวยจริง อยากวิ่ง สวยจริงแต่ไม่อยู่ ต้องขอบคุณอาจารย์หนุ่มที่ว่าอาจารย์มาเป็นเพเซอร์ให้ผมมากกว่า3 คนนี้นี่สุดท้ายเนี่ยผมขอเล่านิดนึงก็คือนี่ก็คือการส่งต่อแรงบันดาลใจก็คือตอนรุ่นพี่มาเป็นมาวิ่งผ่านแล้ว การวิ่งของเราก็คือคุณที่ใช่แค่เพื่อเราแล้วกับการเป็นมาวิ่งเพื่อนำคนอื่นไปเข้าเส้นชัยก็คือเพเซอร์พอบางคนก็รู้ว่าเนี่ยอาจารย์เสียสละก็จะมีหลายคนเลยครับที่กลายเป็นนักบินเพเซอร์มาช่วยนำเพื่อนๆเข้าเส้นชัยทุกสาขาอาชีพหมดเลยแต่มีหมอหลายท่านเลยที่มาช่วยขอบคุณมากพวกนี้ก็น่ารักบางท่านเนี่ยผมก็ไม่เคยถามเลยพอมารู้ตอนหลังว่าเป็นอาจารย์บางคนเป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราให้เกียรติเขามากที่กว่าที่ผมทุกครั้งผมเป็นคนขับวินไม่เห็นเกี่ยวเลยว่าเป็นวินหรือเป็นอะไรก็คือบางคนไม่เคยถามอาชีพเลยเพิ่งมารู้ตอนที่เราต้องการความช่วยเหลือเขาบอกพี่ป๊อกผมทำเรื่องมีเดียโฆษณาผมช่วยอย่างนี้กลายเป็นทุกสาขาอาชีพมีหมดเลยมีทั้งด่าเรามีทั้งเอาแล้วเริ่มหมดแล้วเป้าหมายของพี่ป๊อกคืออะไรคะเป้าหมายสำหรับส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัวละเพราะคือว่าพี่ป๊อกคงรีชเป้าหมายส่วนตัวไปมากเลย ไม่เตรียมก่อนเลยคำถามนี้ตอบไม่ได้ ผมก็ได้ถามทั้งส่วนตัวและส่วนรวมเอาส่วนรวมได้ ส่วนรวมใช่ไหมครับนึกไม่ออกนะส่วนรวมพอดีถามเร็วไงเลยนึกไม่ออกอะไรที่เป็นประโยชน์ก็น่าจะทำพอดีได้รับโอกาสจากไทยพีบีเอสที่อยู่ที่กุ้งของคุณนะครับก็ไทยพีบีเอสก็มาช่วยไทยพีบีเอสก็เซตรายการหนึ่งขึ้นมาเลยที่หนุ่ยบอกว่าตลอดชีวิตการทำงานที่หนุ่ยเป็นธรรมศาสตร์ประสาทธรรมศาสตร์ ที่หนุ่ยว่าตลอดชีวิตการทำงานไม่เคยเอาพิธีกรไม่เคยสร้างพิธีกรอายุ50 ปีแถมโบราณเด็กขึ้นมากลายเป็นว่าไทยพีบีเอสที่หนุ่ยให้โอกาสในการที่มาทำรายการที่ชื่อฟิตไปด้วยกันกลายเป็นว่ารายการนี้ผมก็ไม่คิดว่าก็ไม่แน่ใจว่ามีคนดูทีวีไหมก็กลายเป็นหลายคนที่ผมดูนะผมดูฟิตด้วยกันอย่างเพิ่งออกของอาจารย์ต้องไปกลับกลายเป็นว่าช่วงสุดท้ายคนชอบให้เดินก่อนให้อะไรอย่างนี้ครับดีเลยครับกลับกลายเป็นได้รับโอกาสตรงนี้ก็กลายเป็นนี่เป็นส่วนหนึ่งที่กลายเป็นกระจายในวงกว้างด้วยขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้จะตอบอะไรผมเอง เพราะอันนี้เรื่องส่วนรวมครับอะไรที่เป็นประโยชน์ก็ทำแรกก็จะทำตอนนี้นึกไม่ออก
มีเพื่อนบางคนมีแม่ของเมย์จะวิ่ง100 โลผมบอกการวิ่ง100 โลอย่าหยุดวิ่ง100 โลเพราะอะไรรับปากไว้แล้วเลยจะอยากจะวิ่ง100 โลได้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจัดวิ่ง50 โลดีกว่าแต่50 โลเพื่อทดสอบร่างกายทำเสื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยก็อันนี้เป็นเรื่องส่วนรวมนะพอวัดนะได้ยินเรื่องนี้มาก็จะทำเรื่องนี้เพื่อใครบางคนก็จะได้เขาจะได้เป็นที่ซ้อมให้เขาจะได้ผ่านมากกว่ามาราธอนตอนนี้ก็นึกไม่ออกแอคเวสช่วยมากเลยอะไรที่ซัพพอร์ตได้ช่วยอันนี้จะช่วยอย่างนี้อันนี้แต่อยู่ในกรอบของไทยพีเอสครับเช่นเรื่องที่ทำเรื่องอะไรเงี้ย เป้าหมายปีนี้พี่ป๊อกจะ เพราะหลังจากนี้ที่มีอะไรไหนที่อยากเกิด ที่แข่งกัน ตามระดับที่เท่าไหร่ปีนี้มีเป้าหมายที่แอบไว้ก็คืออยากวิ่ง100 โลให้ได้ต่ำกว่า13 ชั่วโมงมีแข่งที่ซาโรมา100พอดีมีผลิตภัณฑ์นึงที่แซมเขาสปอนเซอร์ไปเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นการแข่งขันรอบเลกซาโรมาเลกซาโรมาจะอะไรนะประเทศอะไรญี่ปุ่นเลกซาโรมาเนี่ยบินไปลงโตเกียวแล้วก็บินไปลงอะไรไม่รู้แล้วขับรถอีก2 ชั่วโมงไปเนี่ยแข่งขันคือเขาคัดออฟ13ครับก็เลยต้องวิ่งให้ได้ภายใน13 ชั่วโมงวิ่ง10 ชั่วโมงให้ได้ชั่วโมงวิ่ง10 กิโลให้ได้ชั่วโมง 20อันนี้ตั้งใจมากเข้ายิมอะไรพยายามจะเข้ายิมแต่ไม่เคยคิดที่จะลดความอ้วนไม่เคยคิดที่จะมีซิกแพคก็เลยนี่คิดว่าไม่มีแต่ว่าอยากวิ่งผ่านอะไรเงี้ยก็เลยแอบประกาศไว้ตรงนี้ว่านี่อยากวิ่งผ่าน100 กิโลที่ซาโรมาภายใน13 ชั่วโมงแต่ถ้าขยับก่อนหน้านั้นก็มีรายการ100 กิโลที่ออสเตรียชื่อโม300อันนี้ผมนี่นิสัยเสียอันไหนที่เขาประกาศเป็นอันเดอร์เทลเวิลด์ทัวร์ก็คือเป็นอันเดอร์เทลที่เขารับรองว่าเป็นน่าเที่ยวผมจิ้มก่อนเลยมันเป็นที่เที่ยวที่สวยด้วยไงเหมือนฮ่องกงเหมือนญี่ปุ่นนะครับมาฟูจิออสเตรเลียอย่างนี้เป็นอันเดอร์เทลเวิลด์ทัวร์ผมจิ้มเลยแล้วก็ไปคนก็เลยถามพี่ป้องทำงานไหมผมครับ ว่าทำงานอะไรคะจะได้หาลูกค้าแบบนั้น มองดาวครับ มองบางเนี่ยอายจังเลยมองบางนี่เรียนตามตรงปริปีนะผมไปแข่งมองบางก็คือ170 โลรอบมองบางปรากฏว่าไม่มีฝีมือครับจริงๆแล้วยากจริงแล้วปีนี้ก็สมัครแล้วด้วยแต่ไม่ผ่านนะคือมันต้องใช้คะแนน9 คะแนนคือไปแข่ง100 โลทั่วโลกมาคือตรงไหนก็ได้ที่เขามีคะแนนให้แล้วสมัครไปเท่านั้นพอสมัครไปร่วมกับคนประมาณหมื่นนิดเพื่อจะเขย่าให้เหลือ1,000 กว่าคนดังนั้นเนี่ย1 มีคะแนน2 มีตังค์ค่าสมัคร10,000 3ต้องแข่งกันเหมือนลอตเตอรี่ปีที่แล้วมีคนไทยไปได้แต่ผมก็1 ในนั้นแต่ผมไม่ผ่านน้องว่าชีผ่านปีนี้ผมสมัครอีกไม่ผ่านไม่ผ่านเข้าไปคัดเลือกอันเมียผ่าน OCC เก็บคะแนนแก้เก็บใจไปสัก300 ใช่บางปีผมก็ไม่เคยวิ่ง100เลยแต่ปีนี้3 เดือนนี้วิ่ง100 โลมา3 ครั้งแล้วบางปีเนี่ยวิ่งรถไม่ผ่านวิ่งรถ3 ครั้งไม่ผ่านก็มีไปแข่งฮ่องกงก็ไม่ผ่านมีจบน้ำแข็งมาไปแข่งฟิลิปปินส์ถูกหามลงจากภูเขาวิ่งทางซาเตาก็ไม่ผ่านปีนี้3 ครั้งนี่ผ่านร้อยแถวนั้นก็ได้คะแนนมาเพื่อจะสมัครที่เรานี่ไม่ใช่ว่าเก่งนะคือมันเป็นเหมือนกับแนวทางว่าเราชอบแบบนี้เราก็ไปเหมือนที่ผมเรียนเก่งๆเหมือนพวกอาจารย์เรียนแพทย์ผมก็ 2.1 เรียนไม่ได้ยอมรับว่านี่เก่งมากเลยนะผมจะคุยเลยให้หมอฟังเพราะว่าแข่งบนมากเลยเพราะหมอเมย์เนี่ยปีนี้ได้ OCC คือเขาได้คะแนนแล้วก็ไปสมัครไปแข่งได้55 โล55 โลไปแข่งที่เดียวกัน เก็บคะแนนกันปีหน้าเป็น444เนี่ย ขอบคุณครับ